สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับรอบนี้พามาอยู่กับ 205G ครับยืนตักทีเดียวพร้อมกัน2คันเลยครับบางทีก็ยอมใจคนขับนะขับทั้งวันนะครับขับทั้งวันเริ่มกันแล้วครับอาจจะส่องไกลกันหน่อยนึงนะครับเพราะว่าข้างหน้านี่เป็นน้ำนะครับเป็นน้ำแล้วก็พื้นที่ข้างหน้ารถ10 ล้อนี่ก็มันก็พอแค่ถอยหลังเข้าไปได้นะยืนได้2คันนะครับหมุนได้ทางเดียวครับ หมุนกันได้ทางเดียวเลยโอ้จังหวะสวิงพร้อมกันเนี่ยสวยงามครับ
205G 2 คันนะกับบรรยากาศเย็นๆนะครับตอนนี้5 โมงกว่าๆแล้วใกล้จะเลิกงานกันแล้วครับส่วน10 ล้อก็เป็น 27 นะครับกับ M6 นะฮะ 260 อยู่ที่ว่าคันไหนจะเต็มก่อน26 เต็มก่อนครับง้างรอกันละ270ครับผมโอ้ฝาท้ายเปิดเลยส่วนคันนี้ก็ปอ11นะ360ครับรถห้างอันนี้ก็ PM6 เหมือนกันครับเรียบร้อยครับจบกันเพียงแค่นี้นะครับลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ